ก็เป็นทุ่งนาที่น้ำท่วมนะคะ นี่ก็จะมีฮอนะคะ เสียงฮอเขาก็จะมาสำรวจผลกระทบจากพายุโพดุลนะคะต่อด้วยพายุคาจิกิ ไปแล้วค่ะฮออันนี้น่าจะน้ำลดนะคะ วันก่อนนี่คือท่วมขึ้นมาหมดเลยนะคะ จากท้องนาที่แห้งแล้งนะคะ ข้าวก็จะเกิดไม่ค่อยดี ยังมาโดนซ้ำด้วยพายุทำให้น้ำท่วมข้าวนะคะ ดูข้าวก็เกิดไม่ค่อยดีนะคะเดี๋ยวจะพาเดินรอบทุ่งนานะคะสำรวจน้ำนะคะนี่นะคะท่วมขึ้นมานะคะถ้าไม่ขุดตรงนี้ไว้นะคะก็น่าจะท่วมขึ้นมาท่วมมาหมดนี่เลยนะคะก็น้ำมาทีเดียวนะคะโอ้โหนี่ก็เป็นแตงไทยนะคะหนีน้ำท่วมนะคะน้ำท่วมนะคะก็เลยไปเก็บขึ้นมานะคะไม่งั้นก็จะเน่าเสียนะคะแล้วก็ตรงนี้อีกนะคะนี่นะคะยังไม่ทันสุกดีเลยนะคะก็ต้องเก็บก่อนนะคะไม่งั้นก็จะโดนน้ำท่วมไปเสียเปล่าใกล้จะล้นขึ้นมาแล้วนะคะน้ำเขาจะปล่อยมาจากหมู่บ้านข้างบนนะคะเขาก็จะปล่อยลงมาเขียดมีเขียดพร้อมที่นี่คืออำเภอนาดูนนะคะจังหวัดมหาสารคามไก่นะคะ
นี่นะคะ ต้นไม้หักโค่นด้วยนะคะ นี่นะคะ น้ำก็จะไหลล้นนะคะ นี่นะคะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ โอ้โห สวยงามมากเลยนะคะ ว้าว ท่วมนาข้าวแล้วนะคะกำลังปล่อยน้ำออก นี่ก็คือต้นไม้ที่หักนะคะ ลมแรงมากนะคะ วันที่ฝนตก ทั้งฝนทั้งลมนะคะทำให้สภาพเป็นแบบนี้นะคะ พึบนี่นะคะ อันนี้ยังถือว่าน้ำลดนะคะ อันนี้ก็ปล่อยน้ำทิ้ง ปล่อยน้ำออกไปก่อนนะคะ ถ้าไม่ปล่อยก็ท่วมนะคะ อันนี้ก็คือ ถือว่าน้ำลดนะคะ วันนั้นนี่คือน้ำนี่คือแบบข้าวอะมองเห็นแค่ปลายน่าเล่นมากค่ะน้ำว้าว ไม่เล่นน้ำไม่เล่นน้ำไลออน หมาอยากเล่นน้ำนะคะ คือน้ำใสมากเลยนะคะ ถ้าเป็นสมัยเด็กๆนี่คงกระโดดลงไปแล้วนะคะ โอ้โห
นี่ก็คือต้นไม้อีกต้นหนึ่งนะคะ ที่ล้มนะคะ แล้วก็ต้นใหญ่นี้นะคะ เกือบจะล้มนะคะ แค่โค่นลงมา นี่นะคะ โค่นนะคะ เล่นน้ำตลอดทางนะคะ น้องไลออนอุ้ยปลานะคะปลาลูกปลาช่อนนะคะโอ้โหเยอะมากค่ะโอ้ปลาลูกคอกโอ้ยในกล่องก็มองไม่เห็นวะลายแห้งจ้ะเอาลงน้ำแล้วอันนี้ไปหมดกัดโอ้ปลาลูกคอกน้ำที่เต็มเปี่ยมเป็นเสียงกบเสียงเขียดร้องนี่นะคะ แตงไทยก็จะปลูกอยู่ที่ตรงนี้นะคะ แต่โดนน้ำท่วมไปหมดเลยนะคะ มันจะเป็นคันนานะคะ คันนาที่ก็ถือว่าสูงอยู่นะคะ น้ำท่วมคันนานะคะทำให้ต้องเก็บแตงไทย เก็บไปไว้ก่อนค่ะ ถ้าไม่เก็บไปไว้ก็คือมันจะเน่านะคะที่เก็บไปที่อยู่ที่ตรงที่ต้นคลิปอะค่ะ